สวัสดีครับสันนะครับใช่ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำคลิปรีแอคชั่นของเรื่องวันเยีย365 วันบ้านฉันบ้านเธอโดยที่เราจะย้อนกลับไปดูแนะนำตัวละครกันของ12 คนใช่ซึ่งมีใครบ้างเดี๋ยวจะพูดไปทีละคนก็ตามคลิปไปเลยก็มาดูกันเลยเริ่มจากใครก่อนนะเพชรเพชรคนแรกพี่เชอร์เป็นคนที่เข้มงวดมาก โดยเฉพาะกับแม่ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะใครเป็นแม่เป็นลูกกันแน่พี่เพชรเหรอคนที่น่ากลัวหมายถึงคนที่น่าเกรงใจที่สุดพี่เพชรก็คือแม่คนที่2บ้านไพลินบอกว่าห้ามคุยกับลุงต่ำ2พี่เพชรเพราะว่าดุเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงทุกอย่างในบ้านเนี่ยต้องผ่านเขาหมดคอยช่วยดูแลน้องๆเหมือนว่าเป็นคนจู้จี้นะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนใจดีพี่เพชรก็เป็นของตะวันโคตรรู้ใจคือถ้าสมมติว่าพี่เพชรเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็ไม่ได้เป็นญาติก็คงเอาเป็นหัวแรกๆที่เจอพี่เพชรเนี่ยเขาไม่พอใจอะไรเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยจนผ่านมาสักพักอ่ะเราถึงได้รู้ว่าคือคนปากร้ายใจดีมันเป็นอย่างนี้เองสเปคเลยค่ะพี่เพชรเป็นคนคิดมากนะคะห่วงคนอื่นมากกว่าห่วงตัวเองใช่คิดถึงตัวเองน้อยที่สุดอันนี้แหละคำนิยามพี่เพชรเป็นคนที่ให้อภัยตัวเองยากอะค่ะเวลาทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเพชรมักจะไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่คือเขาดูเหมือนเป็นคนที่เข้าถึงยากคิดอะไรก็ไม่รู้ในหัวแบบเยอะไปหมดอะไรเงี้ยเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วแบบเขาคิดอะไรอยู่เดี๋ยวจะเป็นคนที่รู้ใจเธอที่สุดเมื่อกี้เหมือนจะเป็นฉากของ EP หน้าแน่เลยเรียบแต่งตัวสวยใช่ไหมคนต่อไปบูมถามที่มีรูปตอนเด็กเขาเป็นเด็กที่หล่อมากๆเหมือนกับพ่อของเขาเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้ใหญ่หนูว่าพี่บูมเป็นพี่ชายที่ดีซักผ้ารีดผ้าทำผมเขาไม่ได้เป็นเกย์นะเคยเห็นเขาดูหนังโป๊ เด็กผู้ชายที่ใช้ได้มากเป็นเด็กที่มีน้ำใจหนวดเหมือนชายป่ะคะผู้ชมแถมปากดีด้วยค่ะเจอผู้ชายมาเยอะดูออกว่าคนไหนนี้ส่วนบูมนี่ก็อยู่แบบกลางๆนี่ไม่ได้ชมนะคะแรกก็รู้สึกแปลกๆมีผู้ชายเข้ามาอยู่ในบ้านเปิดตัวมาก็โป๊เลยแต่ไม่ใส่กางเกงเห็นคิดมากแล้วก็แคร์คนอื่นนะแต่น้อยกว่าบางคนในบ้านเนี่ยครับโอ้พาพี ยังไม่รู้อะไรขนาดนั้นนะคะคงต้องรอดูไปว่าจะเป็นยังไงน่าดูแบบน่าอะไรมาออดิโกเลยไม่ฉันก็ผ่านไปบูมต่อไปมาร์คเขาเรียกรูปตอนเด็กรูปตอนเด็กไม่ค่อยเหมือนโอ้โหพี่มาร์กเหรอคะตัวจริงน่ารักมากไม่หยิ่งเลยเด็กอะไรก็ไม่รู้เนาะหล่อนิสัยดีอิจฉาแม่ก็จังเลยเนาะผมว่ามันก็งานแหละแบบนี้นะทำเยาวราชสำเพ็งอะไรมีให้ดูเพียบเลยตอนผมหนุ่มๆมาหลอกกว่านี้แฟนเก่าคนที่3ของหนูก็เป็นดาราเหมือนกันนะคะก็เลยแบบมีบ้าดาราค่ะมีบ้าดาราไม่กินเลยเฮ็ดไม่กินเลยกัดฟันตอนแรกพลอยก็ไม่รู้จักมาร์คจริงๆเพราะว่าพลอยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูละครเท่าไหร่เราชอบดูหนังมากกว่าแต่พอวันหนึ่งเราไปที่มหาลัยเราก็รู้ว่ามาร์คเป็นเพื่อนร่วมคลาสของเราที่มหาลัยงงมากเลยว่าแบบคนชอบไปได้ไงหน้าตาก็ดีแหละแต่ว่าก็ดีแหละนิสัยก็ไม่ดีอะโคตรยิงอะผมไม่อยากให้คนมองว่าผมเป็นดาราหรอกนะครับผมก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่หน้าตีแล้วก็จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองจริงๆบางทีชีวิตจริงผมก็ไม่ได้เหมือนในละครหรอกนะครับแล้วมันก็คงจะดีถ้ามีคนรับผมได้ในแบบที่ผมเป็นจริงๆพระเอกมาเลยพี่ต่อแบบพระเอกมาต่อไปก็คู่ของเขาน่ารักพลอยก็เป็นคนเฟรนลี่ครับเหมือนเปิดรับครอบครัวผมมากสุดแล้วถ้าไม่นับน้ำมุกนะครับพลอยเป็นเด็กที่มีหัวใจที่อ่อนโยนมากเวลาเรามีปัญหาอะไรกับใครในบ้านเนี่ยพลอยเขาก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำอะค่ะที่จะมาคอยซับแล้วก็มาคอยช่วยไกล่เกลี่ยก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เพชรห่วงมากที่สุดเพราะด้วยความที่เขาดูไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนี่แหละค่ะแต่เขาก็จะมีปัญหาอยู่บ้างเหมือนกันที่ไม่มีความมั่นใจเลยสมมติว่าความมั่นใจเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ตะวันจะอยู่ตรงนี้ส่วนพลอยเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะคือต่างกันสิ้นเชิงเลยค่ะชอบกดตัวเองคิดว่าตัวเองไม่สวยไม่เก่งไม่ดีทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
พลอยเป็นคนน่ารักนะมีเสน่ห์อยากให้เขาเจอคนที่คู่ควรกับเขาจริงๆอะ เป็นคนยังไงก็ได้อะชิลๆเรื่อยๆ ไม่ได้พิเศษอะไรแบบธรรมดา ผมชอบนิสัยของเขานะครับ เป็นตัวของตัวเองอะครับ ขำเพื่อนของพลอย แล้วก็จริงใจเขาเก่งมาก แต่ว่าเขาไม่เคยเห็นความเก่งของตัวเองเลย ซึ่งผมอะจะเป็นคนที่รู้เพราะผมอยู่กับเขาบ่อย เกิดหน้า พี่เขินหน้า คิวเชีย ก็น่ารักดีนะ ต่อไป ไป ใคร ทราย ทราย ทรายเป็นเพื่อนสนิทของไพลิน เป็นคนอ่อนหวาน หน้าตาน่ารัก เขาสามารถคบกับไพลินได้ น่านับถือมาก ๆสำหรับพลอยนะคะ การมีอยู่ของทรายทำให้ไพลินดูเป็นคน ดูเป็นคน หลายๆครั้งที่พลอยสังเกตเวลาทรายเล่นกับไพลินดูเป็นมนุษย์ขึ้น ดูเป็น มาม ก นุษย์ ๆมันดูไม่แบบนิ่งเหมือนที่ปกติเป็นพลอยรู้สึกขอบคุณทรายอยู่ลึกๆ ที่มันทำให้น้องเราแบบยิ้มได้เลย เขาเข้าใจไพลินที่สุด เขาก็ช่วยเราเหมือนกันเขาอะอยากให้เราเข้าใจไพลิน เหมือนชื่ออะค่ะ เม็ดเล็กๆ ละเอียด ถ้าอยู่รวมกันก็จะแน่นหนาแล้วก็ซึมซับ มีคนลึกซึ้ง เกินไปปะคะ แต่อันนี้ไม่ได้คิดเองไพลินเขาบอกมา นี่ ทรายเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตไพลิน อื้อหือ ถ้าโลกนี้ไม่มีทรายก็ไม่มีไพลิน โอ้ ควรแต่งงานกันค่ะนี่ก็น่าจะคู่เลนแล้วล่ะ หรือว่าเพื่อนสนิทสุดๆก็ได้เพราะผู้หญิงก็มีอะไรอย่างนี้อยู่ คือน่าจะเป็นคน คือคนนึงเป็นคนขั้วที่ไม่มีใครครบ แต่คนนี้มาเหมือนช่วยทำให้เขา ประสานอะไรเงี้ย เขาก็คงจะรู้สึกว่า คนนี้ยอมรับฉันในแบบฉันเป็นได้อะไรเนาะ เอาใบไพลิน ไพลินก็คือไพลินนะพี่ไพลินก็คือพี่ไพลินมันจะชอบทำหน้าแบบเนี้ยหรือไม่ก็แบบไพลินเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง มีความคิดความอ่านที่ยูนิคนิดนึงค่ะ เขาไม่ค่อยชอบให้ใครไปยุ่งกับชีวิตของเขา สนิทกับพ่อเขามาก มากกว่าเรานิดนึง นิด นี่ ผมก็เข้าใจแหละว่าไพลินเขาไม่ยอมรับผมง่ายๆแม้ว่าผมจะพยายามยังไงก็ตาม แต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจ เป็นเด็กฉลาด แล้วจริงๆ ผมก็นับถือเขานะ แม้ว่าเขาจะรำคาญผมก็เถอะ ไม่พูดได้ไหมอะก็เป็นคนแบบเนี้ย ไพลินก็เค้กบอกแล้วก็เป็นคนซึน พูดอย่างนี้ ใจอยู่ตรงนี้ผู้ปรับเป็นคนใจ คำหัว แต่ว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ไม่เหมือนคนอื่น เขาพิเศษนะ อย่างน้อยก็สำหรับทรายเขาก็เป็นคนที่พิเศษอะ ทำไมดูมีซัมติงตลอดเวลา คู่นี้ ดีละ ต่อไปตะวัน หน้าไม่เหมือนเรียกว่า สวยค่ะ สวยคือ สวยจริงๆว่าไหมคะ เพชรไปอยู่กับตะวันตั้งแต่เด็ก แล้วพวกเราก็โตมาด้วยกันนอนห้องเดียวกัน ก็เลยสนิทกัน ตะวันเนี่ยก็เป็นตามชื่อเขานะเหมือนแสงสว่างให้กับคนที่อยู่ใกล้ๆเขาตลอด พี่ตะวันเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แล้วก็มีเสน่ห์ด้วย ผมเคยเจอคนชื่อตะวันนะครับผมเท่าที่ผมจำได้ก็ตรงๆฮ่าๆนิดๆ สวัสดีครับ แต่บางทีความสวยของพี่เขาก็นำพาความสวยมาให้พี่เขาด้วย ความสวย พี่เขาชอบสับรางไม่ทัน หนูเห็น ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนหน้าตาดีนะครับ ที่เขาจะต้องบริหารเสน่ห์ว่า เพชรว่าตะวันเขากำลังใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะคะที่จะตามหาความรักที่ดี เขาก็เลยเลือกเยอะ เรื่องเยอะ ก็ตะวันเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองมากที่สุดเลย ปล่อยทุกอย่างไปตามแบบหัวใจตัวเองมากกว่า เจ้าชู้แหละ เจ้าชู้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ตะวันก็เป็นของตะวันแบบนี้แหละค่ะ ก็เป็นตัวที่ ก็เป็นตะวัน คาแรคเตอร์ชัด ต่อไปใครเนี่ย จิ๊บบี้ หนูว่าหนูเป็นคนที่ชอบเต้นมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเต้นคือชีวิตจิตใจของหนู เขาตาแบบ ถ้าวันไหน ต ขาดเสียงเพลงไป อืม หนูคงอยู่ไม่ได้ค่ะพี่ เนี่ยเป็นคนตาหวาน ดนตรีเป็นเล็กไว้ แพรวพราวพาจิบบี้เข้ามาซ้อมเต้นที่บ้านนะคะ แพรวพราวเนี่ยมันเต้นไม่ค่อยเป็น แต่มันก็พยายามเต้นให้ทันจิบบี้เนาะ หนูว่าหนูอะไม่ได้แบบเป็นคนคบคนง่ายขนาดนั้น เวลาหนูจะคบใครหนูต้องเลือกก่อน และจิบบี้ก็เป็นคนที่หนูเลือกไว้แล้วค่ะ เวลามีอะไรก็จะเล่าให้จิบบี้ฟังตลอดเลย และจิบบี้คอยซัพพอร์ตหนูเหมือนกันค่ะ หนูว่าจิบบี้อะเป็นลูกไล่ของแพรวพราว หนูรู้สึกว่าแพรวพราวคอยบงการจิบบี้ตลอดเลย บางทีอะหนูก็สงสารนะ ถ้าหนูเป็นจิบบี้อะหนูคงไม่คบเพื่อนแบบนั้นหรอก โอ้โห แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูกับจิปปี้อ่ะชอบอะไรคล้ายๆกันหลายอย่าง จริง ๆ หนูก็คบกับเขาได้ แต่ไม่รู้ว่าคนนั้นจะติดอะไรหรือเปล่า คนนั้นอ่ะติดห ติ รือ ด เปล่า หรือเปล่า
แล้วก็หนูอ่ะเป็นคนรักเพื่อนมากด้วยนะ ถ้าได้หนูเป็นเพื่อนอ่ะ บอกเลย เพื่อนตาย ดี ต่อไป เบบี้ เบบี้เนี่ยเป็นเด็กน่ารักเกินวัยเป็นนิดนึง เกินไป บางทีก็ไม่นิดนะ ก็คือแกแด แก ด รม นั่นไง คำพูดคำจา คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น อาจจะเหมือนว่าเขาไม่ค่อยคิด อาจจะซนไปบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเป็นเด็กสุขภาพจิตดีมาก ตอนที่แม่เขาเสียไปตอนเขาเล็กๆเนี่ยผมกับบูมก็พยายามจะช่วยกันเลี้ยงเขามา พยายามทำให้เขาไม่รู้สึกขาด แต่ในความเป็นจริงแล้วเบบี้นั่นแหละ เป็นคนมาเติมเต็มให้ครอบครัวของเรา ก็พูดถึงเรื่องการแต่งตัวเนี่ยเห็นแล้วมวนท้องเลยอะ มวนท้อง อย่างถ้าผมไปพูดเงี้ยเขาก็จะบอกอะไรว่า คือสีสันชูชาดมาก พิมเข้าไม่ถึงหนูหรอก หนูชอบแบบนี้ หนูก็ไม่ได้แต่งตัวแย่นะ หนูก็ดูองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างรวมกัน ดูค่าสี ค่าสี แล้วก็ดูละเอียดด้วย หนูเป็นคนรักเพื่อนใช่ปะเพื่อนเกลียดอะไรอ่ะหนูก็เกลียดตามหมดแหละแล้วหนูสัมผัสได้ว่าคนเนี้ยไม่ธรรมดา หนูไม่ชอบหน้ามันอะร้ายลึกกับคนเนี้ย ไม่ลึกนะ ร้ายเลย แหละ ร้ายมาร้ายกลับไม่โกง ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าลูกผมอ่ะมันเกินวัย โอเคต่อไป แพรวพราว แพรวพราวสมชื่อ ขี้งอนขี้อ้อนเอาแต่ใจ เป็นน้องเล็กอะเนาะเวลามันอยากได้อะไรทุกคนก็ยอมไปหมดเลย มีพี่เยอะขนาดนี้ โอ้กันคนละหน่อย ก็เลยค่อนข้างจะเป็นเด็กเอาแต่ใจ โดยเฉพาะแม่อันดับหนึ่งเลยแม่คือไม่เคยขัดใจแพรวพราวเลยแม้แต่ครั้งเดียวแพรวพราวเรียกได้ว่าตัวติดกับแม่แทบจะตลอดเวลา ไม่รู้เหมือนกันตามใจมากเกินไปหรือเปล่า หนูว่าหนูเป็นคนตรงๆ อะไรที่หนูไม่ชอบหนูก็จะไม่เสียเวลากับมันเลย คนน่ะชอบบอกว่าแพรวพราวเอาแต่ใจ แต่ถ้าพี่หนูเจอมาแพรวพราวเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆภายนอกอาจจะดูเป็นคนจริงจังดูเป็นคนหยิ่งดูเป็นคนที่ไม่เอาใครเลย แต่ความจริงแพรวพราวอะรักเพื่อนมากเลยนะโดยเฉพาะหนู เขาคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง แต่หนูว่าเขาดูละครมากเกินไป โอ้โห นี่สินะคนจริง ไรมาไรกลับไม่โกงจริง ต่อไปพ่อตั้มสมัยยังหนุ่ม พ่อผมก็เป็นคนรับฟังใจแมน เราเลี้ยงกันด้วยใจมากกว่าสิ่งของ เพราะว่าพ่อหนูจน แต่ว่าพ่อหนูอะเป็นพ่อที่ดี รับฟังลูกๆ ไม่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ เป็นคนรักครอบครัวรักเราพร้อมที่จะรักครอบครัวของเรา ผมเป็นคนที่พร้อมจะทำอะไรก็ได้ จะทำให้คนที่ผมรักเนี่ยมีความสุขอาหารดีๆ สักมื้อหนึง ๆพ่อเนี่ยจะทำอาหารเดลิเวอรี่ขาย แล้วผมกับน้องอ่ะก็จะช่วยทำด้วย ก็คือไม่ได้มีหน้าร้า คือน เมื่อก่อนที่บ้านส่วนมากก็กินกับข้าวที่เหลือๆเพราะว่าบางทีก็ไม่มีเวลามาทำอาหาร แต่ตั้งแต่ที่ลุงตั้มย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านทุกอย่างฟูลคอร์สอลังการมากค่ะ น้ำหนัก แต่เข้าใจ ต้อง ผิ ขึ้ ด น หนูไม่ได้เห็นแกกิน อาหารฝีมือพ่อผมเนี่ยต้องบอกว่าเด็ดครับ อันนี้ไม่ได้คุยนะฮะ ฝากร้านเฉย ฝากร้านเฉย ลุงตั้มเหรอมนุษย์ลง ผิดจุดแต่งตัวแย่โตเหมือนกับข้าว ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น ลุงตั้มมีอะไรอ่ะ ๆเมื่อกี้มีหน้าเวอร์ด้วย ช่วงแรกๆ ทุกคนก็คงต้องปรับตัวแหละ ก็ลองดูค่ะ ก็ให้เวลาผ่านโปรตั้งปีหนึ่ง ยังงานมีภาระไหม มีใครมีอะไร มา โอเค คนสุดท้าย แม่ แม่ มุ มุ ก ก มุกก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่เคยผิดหวังกับความรัก แต่ก็ยังมีความหวังที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง ฟ้าได้ส่งอะไรบางอย่างดีๆ ผมได้มีโอกาสรักผู้หญิงคนหนึ่งอีกครั้ง ๆ เวลาเห็นพ่อกับน้ำมุก เหมือนตอนที่เราเห็นตัวต่อโมเดลตัวที่มันลงล็อก โอ้ อะ โห ช่างเปรียบเทียบเปรียบเปรย เชียร์ให้เขาได้กันนะ พ่อกับน้ำมุกเนี่ย เหมือนพระเอกนางเอกสมัยหนุ่มๆสาวๆกันนะแก่แล้วยังได้เล่นบทพ่อแม่ คือมันเหมาะสมกันอะหนูไม่ได้ว่าน้ำมุกว่าแก่นะ คือหนูอะติดแม่มาก ไม่รู้เหมือนกันนะว่า 1 ปีต่อจากนี้จะเป็นยังไง แต่ถ้าใครคิดจะแย่งแม่ไปจากหนูไม่ยอม ผมอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุด แล้วก็ดูแลลูกๆเขาด้วย แต่ก็ยังมีความหวังที่จะมีคนที่เรารัก มีคนที่จะมาเอาใจใส่อยู่กับเราไปตราบจนถึงวันสุดท้าย แม่เป็นคนที่ไม่ค่อยรอบคอบอะค่ะ แล้วก็ทำอะไรตามใจตัวเอง คิดไม่ถี่ถ้วน ทำอะไรก็ไม่ปรึกษาลูกๆ หรือคนอื่นๆ ทั้งๆที่พวกเราก็โตพอที่จะรับรู้เรื่องแล้ว สุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบก็คือพวกเรา เพชรอยากให้แม่ทำตัวเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ อายุก็เยอะแล้วยังทำตัวเด็กอยู่เลยอะ หายใจ โอเค
ก็จบไปแล้ว 12 คน ก็น่ารักดี ค่อนข้างชัดเจนกับคาแรคเตอร์ของแต่ละตัวเนาะ แต่คนก็ตามที่เราเห็นในเรื่อง ก็หวังว่าถ้าใครที่ยังจำตัวละครได้ไม่หมด ก็น่าจะจำได้ ก็น่าจะจำได้ มากขึ้น นะ จริงๆดูมา 3 EP ก็ค่อนข้างจำได้แล้วแหละ ชื่อได้หมดแล้ว พอมาดูก็ก็จริง ๆ เหมือนแบบยิ่งทำให้เราแบบเข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ ก็แค่นี้ครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกริ้งให้กับพวกเรา 2 คนด้วยนะครับ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่จำเป็นต้องพิเศษเพียงแค่เธอจับมือไปกับฉันวันและคืนที่พิเศษ